ยิงธนูดังพี่บอลถูกจับแล้วเบอร์ละว่าเบอร์ อย่าแม่หญิงของพี่ทำไมเกมเร็วหนักแม่หญิงไอ้ย่าแม่หญิงไอ้ย่าไม่เข้าใจกันเลยไอ้มนุษย์นี้มันมนุษย์มันทำร้ายเทวดาได้ยังไงมนุษย์มันทำร้ายเทวดาไม่ได้ตามหลักนั้นนะมนุษยชาตินี่มันเปลือยดีกับเทพนี่มันทำร้ายจับเทพกลางหลังได้เลยล่ะมนุษย์เปลือยจริงจะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา